รุ่นนี้ก็เป็นรถที่คิดว่าตอบโจทย์กับครอบครัวค่ะครอบครัวเป็นครอบครัวใหญ่มีทั้งเด็กมีทั้งคนชราเนาะคนแก่ก็คิดว่าถ้าซื้อรุ่นนี้ไปก็คือไปไหนมาไหนด้วยกันได้หมดนะคะก็พี่ผู้ชายเหมือนกันค่ะแฟนก็คือศึกษาข้อมูลว่ามีศูนย์ที่ไหนบ้างอะไรยังไงอะค่ะแล้วก็นี่ก็อยู่ใกล้บ้านเนาะแล้วก็เดินทางสะดวกบริการก็ดีน้องๆเซลล์ก็ให้ข้อมูลได้ดีค่ะพี่ผู้จัดการก็ดูแลดีมากเลยค่ะแล้วก็มีศูนย์บริการเนาะที่ดูแลได้ตลอดนะคะก็มั่นใจในเรื่องของการบริการค่ะ